AI มันคือศิลปะไหมหรือไม่เป็นศิลปะ AI คือสิ่งที่แปลกแต่เมื่อแปลกแล้วมันสร้างสรรค์มันสั่นคลอนใครที่ไปอยู่ในการสั่นคลอนตรงนั้นนั่นก็คือพวกคนทำงานที่ยังมีรูปแบบเดิมๆอยู่ในฐานะศิลปินเองอะทำไมคุณถึงกลัวว่า AI จะมาแย่งงานคุณในเมื่อคุณสามารถพัฒนามันไปได้เรื่อยๆถึงไม่มี AI แต่ถ้าเราทำอะไรเดิมๆไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็จะทำให้เราตกงานไปในที่สุดคุณก็ต้องเจอสั่งตอนเที่ยงได้ใบหนึ่งเอาได้ไหมแล้วกูจะใช้เครื่องมืออะไรอ่ะกูจะมาว่างวาดเหรอแค่เตรียมกระดาษกูก็หมดไปชั่วโมงแล้วSi Optimum Pride! Si Optimum Pride มันเหมือนกล้องถ่ายรูปอะคือสมัยก่อนเนี่ยไม่มีกล้องถ่ายรูปอยากจะมีรูปตัวเองก็ต้องมานั่งให้ศิลปินวาดพอกล้องถ่ายรูปมานั่งเสร็จถ่ายแช่เดียวล้างออกมาเป็นรูปจบแล้ว AI มันเข้ามาในบริบทที่มันไม่ได้ต่างอะไรกับกล้องหรอกเครื่องมือมันซัพพอร์ตในความคิดขึ้นเฮ้ยมันมีการใช้แค่คีย์เวิร์ดแล้วมันเด้งดึงขึ้นมาเลยอ่ะเด็กบางคนก็คิดว่าง่ายแค่พิมพ์พร้อมแล้วก็ออกมาเป็นผลงานแล้วคือคุณอย่าลืมนะว่าการเขียนพร้อมหรือการอธิบายภาพในหัวอธิบายชุดความคิดออกในหัวออกมาให้เป็นรูปที่เราต้องการมันยากนะคุณลองคิดดูสิว่าไหนคุณลองอธิบายภาพวันหยุดแสนสุขของคุณที่ริมชายหาดต้องเป็นชายหาดแบบไหนสภาพอากาศแบบไหนอยู่ภูมิประเทศไหนในโลกนี้ชายหาดสีอะไรทะเลแบบไหนแปซิฟิกหรือแอตแลนติกก่อนที่เราจะบอกว่าใช้คำว่าพร้อมอะไรเงี้ยถูกปะคุณก็ต้องทำอะไรก่อนกันกรองละมันก็เป็นความท้าทายของคนที่จะคิดว่าตัวเองเป็นศิลปิน AI ทำให้คนยอมรับในกระบวนแบบนี้ยังไงบ้างดีกว่าเราเห็น AI มาเป็นเรื่องปกติเราพอจะแยกแยะได้ว่าอันไหนเป็นภาพจริงอันไหนเป็นภาพ AI คนที่เจนโตกว่านี้อาจจะไม่ใช่แค่บูมเมอร์อาจจะเป็นเจน X ดูภาพ AI แล้วไม่สามารถที่จะแยกแยะได้อะเราควรจะกลับมาคุยกันก็คือว่าการที่คุณใช้ AI generate รูปภาพแล้วเราสามารถสร้าง awareness ให้กับคนอายุมากได้ยังไงบ้างถ้าสมมติว่าในอนาคตคนเฒ่าคนแก่เห็นภาพ AI แล้วเขาเชื่ออะไรขึ้นมามันจะมีอะไรที่สามารถป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายตรงนี้ได้บ้างสำหรับพี่มองว่าถ้าเราเปิดใจและทำความเข้าใจมันแล้วเป็นผู้สำรวจไปพร้อมๆกันด้วยการที่ให้ความรู้ทั่วๆกันมันจะเข้าใจว่า AI คืออะไรคือบังเอิญก็มีน้องที่ของพี่มนที่ทำ AI เราก็บอกเขาบางครั้งเราให้เด็กเร็วเกินไปอย่างนี้เราช็อตคัท AI ไปปุ๊บเลยกลายเป็นเหมือนเราไม่รู้ว่าสิ่งที่สังคมโลกเป็นอะไรเหมือนกับ Impressionist เราเรียนอาร์ตเราต้องไปศึกษาบริบทสีแสงในเรเนซองส์แค่สีแต่ไม่มีแสงแต่ Impressionist คือสีแสงมันมีชุดความรู้ใหม่คือม่วงคล้ำน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงในพิกเมนต์เหลืองแดงน้ำเงินเราก็ต้องอธิบายเรื่องนี้ว่ามูลเหตุมันมาจากอะไรและเป็นยังไงบ้างให้เห็นที่มาที่ไปไม่ใช่ไปให้เด็กไปนั่งแล้วสุดท้ายมันก็คืออะไรมึงป้อนพร้อมให้เด็กมันข้ามขั้นแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นเด็กก็ไปลอกพร้อมคนอื่นตรงนี้มันเป็นจุดอ่อนที่หลายคนยอมรับมันไม่ได้ว่าศิลปินต้นแบบจะเป็นยังไงบ้างมันเลยมีว่าลิขสิทธิ์ทางปัญญามันจะขอบเขตที่ตรงไหนไอ้ตัวเนี้ยมันก็ต้องมานั่งต้นอีกทีว่าตกลงขอบเขตของลิขสิทธิ์แม่งอยู่ที่ไหนมึงเปลี่ยนแปลงทำซ้ำหรือแค่นิดหน่อยมันก็ไม่ใช่ละยกตัวอย่างกล้องถ่ายรูปอย่างเงี้ยตอนนี้มันมีกฎหมาย PDPA ออกมาว่าห้ามถ่ายรูปโดยที่ไม่ได้รับการยินยอมซึ่งอันนี้กว่าจะแบบมีกฎหมายมารองรับก็กี่ปีมาแล้วตั้งแต่ที่มีกล้องถ่ายรูปออกมาการจะปกป้องคนเหล่านี้ได้มันคือต้องไปพุชเรื่องกฎหมายว่าจะไม่ใช้งานที่เป็นลายเส้นของศิลปินคนนี้โดยที่คนนี้ไม่ได้รับเครดิตอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าถ้าศิลปินแบบยังแค่บ่นอยู่กับตัวเองมันก็ยากนะที่จะออกมาแล้วมีกฎหมายอะไรขึ้นมาเพื่อรองรับหรือว่าปกป้องเราเครื่องมือนี้มันท้าทายขอบเขตของมนุษย์ในการสร้างสรรค์มันตั้งคำถามให้กับสังคมไหมอันนี้พี่มองว่าหน้าที่ของมันได้มีแล้วเครื่องมือเหล่านี้มันทำให้ศิลปินเนี่ยต้องตั้งรับและเรียนรู้มันและพร้อมที่จะปรับตัวแล้ววันหนึ่งที่ศิลปะมันเข้าถึงกับทุกศาสตร์สาขาและกระจายไปให้กับทุกคนเมื่อเข้าถึงของทุกคนแล้วศิลปะมันก็เบ่งบานนั่นแหละแล้วสุดท้ายศิลปินก็จะอยู่รอดเราก็ต้องยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนมันก็ต้องการการพัฒนาต้องใช้เวลาและการพัฒนาเหล่านี้มันไม่ได้ทำได้เร็วเท่ากับ AI แต่อย่างหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้คือว่าเราทำงานศิลปะด้วยความเป็นมนุษย์
เราสามารถทิ้ง AI ได้แต่เราไม่ควรทิ้งมนุษย์สามารถพัฒนาตัวเองได้และกลับมาพัฒนา AI ได้